รอบนี้พาไปภูวัวนะครับผมนี่ถ่ายรูปหมูกันแล้ววันนี้ฮะตอนนี้กำลังเก็บอุปกรณ์นะกำลังจะเดินเริ่มเดินแล้วฮะไปไหนกันครับพี่หลงวันนี้เราเข้าไปที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวนะครับที่จังหวัดบึงกาฬนะฮะก็อยู่ในอำเภอบุงคล้านะฮะครับผมเส้นทางก็ยังไม่ทราบครับผมเดี๋ยวต้องเดินดูก่อนแล้วเรื่องหัวหน้านกนี่เป็นยังไงครับผมหัวหน้านกนี่เป็นยังไงจริงๆก็คือพยายามจะมาแล้วแต่ผู้ว่าไม่อนุญาตนะฮะต้องเรียนผู้ว่าอย่างนี้พี่ต๋องมีเบอร์ผู้ว่าไหมครับผมตอนแรกว่าจะโทรไปหาผู้ว่าแต่ไม่มีเบอร์ครับไม่สามารถจะเดินทางมาร่วมทริปก็ได้นะหัวหน้านกครับหรือเขาไม่อยากมากับเราหรือเปล่าครับจริงๆก็อาจจะเป็นสาเหตุหลักนะฮะหรือมีใครในนี้เขามาเมนหน้าหรือเปล่าครับมันไม่แน่นะฮะเพราะว่าหัวหน้านกปกติจะไม่ค่อยพลาดนะฮะหรือเมนหน้าผมก็ไม่รู้หลอกล่อให้มาแต่ไม่มาเราไหวทินก็ด้วยเนาะมาเยือนถึงถิ่นแล้วหรือเขามีแฟนแล้วแฟนไม่ให้มาคือโดนไปไหนทางนี้ไหนนี่รถโดนไปเก็บโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่พักต่อไปยังเลยมาแป๊บเดียวครับเจอแหล่งน้ำแล้วไปต่อครับผมที่การดูที่เราจะไปก็คือเราไปปุ๊บเราจะไปที่ตรงเขาคุณโล่นนั่นเหรอครับคือเราไปตรงนั้นใช่ไหมครับวันนี้ครับตอนที่เราจะขึ้นไปถึงนี่แหละครับเราจะแวะไปตรงนั้นก่อนตรงนั้นแล้วตรงนั้นถึงก่อนลานอเมริกาใช่ไหมครับแล้วเราออกจากตรงนั้นแล้วเราก็จะเดินไปลานอเมริกาต่อที่เราจะพักที่ลานอเมริกาก็พักวันนี้ลานอเมริกาครับแบบนี้แล้วทีนี้พรุ่งนี้เดินไปไหนพรุ่งนี้เราก็เดินเพื่อสู่น้ำตกชะแนนครับน้ำตกชะแนนครับแล้วก็นอนที่น้ำตกชะแนนเลยแล้วก็นอนที่น้ำตกชะแนนที่น้ำตกชะแนนก็น้ำสวยพอนอนที่น้ำตกอีกน้ำที่นั่นสบายอีกครับพอนอนที่น้ำตกพอสว่างมาเขามารับตรงไหนนะครับฮะแล้วเขามารับตรงไหนนะพี่อะไรครับแล้วเขามารับตรงไหนพวกอีกพอน้ำตกชะแนนเขาก็ไปรับที่ฐานหน่วยชะแนนนู่นแหละครับมันมีทางรถไปถึงฐานหน่วยชะแนนเพราะเราก็เดินจากน้ำตกชะแนนออกไปที่ฐานหน่วยชะแนนเดินไปไม่ไกลว่างั้นประมาณกิโลกว่านี่แหละครับแป๊บเดียวก็ขึ้นรถเลยครับแล้วก็ไปเล่นน้ำตกเราเล่นแล้วน้ำตกครับแล้วเราก็เดินออกไปมีเช้าเราก็เล่นน้ำตกเล่นน้ำตกเสร็จเขาเดินออกไปแล้วเขามารับใช่ไหมครับครับแล้วรถก็จะมารับที่นั่นครับก็เดินแป๊บเดียววันนู้นน่ะครับผมโอเคเดินมาเป็น20 กว่านาทีแล้วเดี๋ยวยังได้ยินเสียงเพลงเลยอ่ะมันลาบมันสูงขึ้นมั้งมันบังเสียงไว้เสียงมันกระทบหรือเปล่ามีเสียงรถไงมีอะไรกองสองถ่ายวิดีโออยู่นี่ยอดนี้เองไปเนี่ยไปถ่ายก่อนใช่ไหมพี่อันนี้เปล่าเกี่ยวไหมยอดเนี้ยเขาเรียกยอดอะไรครับพี่อันนั้นพะพายครับพะพายในอเมริกาตรงไหนพี่ตรงนู้นครับไปนู้นเราไปอเมริกาแล้วเกี่ยวอันนี้ไหมนี่ไปตอนเย็นไปนั่นมันไกลนะครับต้องไปนี่ก่อนจะไปนี่ก่อนแล้วก็เลยอ๋อกลางทางครับเดินมา45 นาทีแล้วครับไปร้านแอปอาสกา45 นาทียังไม่คืบหน้าไปไหนก่อนจะถึงอเมริกายังร้อนอยู่เลยตรงนี้ผานางคอยนะครับเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอก
กรุณาเขียนข้อความใดๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ครับ นี่แหละครับหญ้าพันเกลียว นี่ยากเขียว เอาไว้ทำอะไรนะครับ ไม่ให้ทำอะไร อ๋อโอเค เป็นความสะความสวยความงาม อ๋อย่ามันเกี่ยวไง ครับของเขตรักษาพันธุ์ป่าภูวัวของเราเลย เป็นเอกลักษณ์ว่ากัน เป็นเอกลักษณ์มันเป็นยี่โถปีนัง อันนี้ยี่โถปีนังใช่ไหมครับสีม่วงนี่นะ ถ้าเรียกภาษาใต้ เรียกว่า ยี่โถปีนัง ถ้าเรียกภาษาใต้ ครับยี่โถปีนังถ้ามาเรียกเป็นภาษาภาคกลางก็เป็นเอื้องใบไผ่ เรื่องไม้ไผ่และนี่แมงอะไรเนี่ยกัดไหมครับนี่ที่แขนเนี่ย ไม่กัดครับ โอเคและต้นนู้นนะครับไอ้อะไรนะอะไรม้ามืออะไรนะเมื่อกี้ พวกม้าวิ่ง เอื้องม้าวิ่ง ครับ สีชมพูใช่ไหมครับ ครับสีชมพูสีม่วงนี่อยู่ที่หน้าตรงหน้าเราก็มีเยอะ และที่สีขาวๆก็เอื้องม้าวิ่งเหมือนกัน ครับ แต่ว่าออกสีขาว ขาวอมชมพู และไอ้ต้นไอ้นั่นดอกดินใช่ไหมครับตรงนู้นน่ะ ดอกดิน ดอกดินกับหญ้าพันเกลียว ครับ โอเคเข้าใจถูกต้องมีอีกไหมครับข้างหน้าเนี่ยนี่เหลืองๆนั่นน่ะอะไรนะดอก ตัวนั้นเขาเรียกว่าเอื้องนวลจันทร์หรือ เอื้องนวลจันทร์ หรือเหลืองพิษสมร เหลืองพิษสมรและเหลืองนู่นนะครับนั่นนะเหลือง ตัวเดียวกันครับ นั่นอันเล็กอันนู้นอันดอกใหญ่นะ ไหนตัวนี้เขาเรียกว่าปอ ปออะไรครับ ปอทะเล ปอทะเลโอเค ปอทะเล ปอทะเลอันนู้นเหลืองเอื้องนวลจันทร์ ครับ อ๋อถ้าอยู่กับดินต่ำๆนี่เรียกเอื้อง ครับ อ๋อครับผมโอเค อันนี้มีร้านชื่อไหมครับนี่ร้านออสเตรเลียอะไรไหมครับมีชื่อไหม ตัวนี้จะเป็นลานเดินสู่ขึ้นลานถ้ำพาย ทำพาย ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ครับ อันนี้เอื้องนวลจันทร์หรือเอื้องเหลืองพิษสมรนะครับพิษสมรใช่ไหมหรือพิษสมัย พิษสมรนะครับผม พิษสมัย โอเคเป็นที่พิษสมัยครับ ผู้หญิงสวย ต่อไป สวยที่สุดเลยพิษสมร ม่วง ครับอยู่บ้านไหน กินน้ำกันเลย น้ำเกลือผมน้ำเกลือก่อนเพื่อพลังลุงก่อนผมมาโบ้บัดมันนอนแล้วโบ้บักคุณลุงหาอะไรเพื่อให้หน่อยดิว่ามันนอนแล้ว เขาตรวจวีซ่าเปล่าอยู่เดี๋ยวพาสปอร์ตหมดอายุอีกอะหมดเข้านะร้านอเมริกา โอ้น้อง รู้สึกว่ามันจะเป็นตัวพี่นะ โอ้น้องมันฉีดฉิวมากเลยเนี่ย ก็เลยถามหัวหน้านกเฉยๆครับว่าทำไมมาไม่ได้เลยหลอกน้องหรือเปล่าหัวหน้านกก็ตอบประมาณแบบอุ้ยพี่มันเป็นงานของผมมันตามไม่ได้อ่ะคือต้องขอผู้ว่างเดียวเข็มเวลาก็ไม่ได้ด้วยมันเป็นงานของผมอ่ะอะไรประมาณนี้ฮะอันนี้ของนกยังพูดมานะนกก็อย่าว่ากันนะนกก็ประมาณนั้นแหละเนี่ยวันนี้ผมก็ไม่สบายอะไรวันก่อนวันศุกร์กูเห็นมึงอ่ะมึงไปเที่ยวผับใช่ไหมวันนั้นแหมหัวเราะวันก่อนนกบอกรู้แล้วนะมึงเที่ยวผับขอนแก่นกูรู้ว่าวัน4 ทุ่มอ่ะโทรไปมึงไม่ติดอ่ะมึงเข้าผับแน่นอนมึงไปหาเด็กมึงใช่ไหมไปหาเด็กกันแถวนั้นแหละชอบไปมึงนะ มีแบรนด์แล้วล่ะมีแบรนด์แล้ว ฮะ มีแบรนด์แล้ว โอ้มันมีเยอะแต่มันอ่ะ โอ้ยรอขนาดนั้นต้องแฟนเยอะเลย นั่งอ่านหนังสือในห้องอ่านหนังสือกันในบอยนะห้องอ่านหนังสือนั่งตรงข้ามที่อย่างเงี้ยแล้วมันมีคนที่นั่งอ่านหนังสือปกติไหมแต่ก่อนอ่านสอบเนาะผู้ชายแล้วแต่จะหล่อเขาตามพี่ตัวสูงแล้วหล่อเลยให้นั่งอยู่โต๊ะดูเลยส่งไลน์มาขับรถให้หน่อยอ้าวไอ้เหี้ยกูขอเองดิไม่ขอให้มึงยังไงเนี่ยผู้ชายหน้าตาดีมาแล้วส่งไลน์แล้วอะไรไลน์มึงอะไรเนี่ยขอเบอร์ให้หน่อยผู้ชายฝั่งตรงข้ามกูบอกโอ้ยมึงก็มาคุยเอ็กซ์เลยมึงบ้าปะเนี่ยเดี๋ยวขอเบอร์ให้ยังไงเนี่ยเนี่ยกูหากูไม่เคารพกูหมดเลยเท่านั้นไอ้นี่ดัมมี่เราเป็นอันดับ 1กับมึงอะดัมมี่นี่ไม่ได้เชียวเป็นสมานน้อยเลยเราในวงอะพวกเงินไปตั้ง5,000เนี่ยประมาณ3 แมตช์หมดแล้วเงินอะทั้งนอกเมื่ออะไรมั่งโหเก่งมากเลยเราคนคำนวณเงินปุ๊บ มันจัดไพ่หรือเปล่า โอ้เพื่อนมันเรื่องเก่งพี่ นะ ไอ้ตี้ไอ้โอแล้วใครอะไอ้โนอตแล้วก็มีไอ้อุ้ยอะสี่คนเนี่ย
เพื่อนมันอ่ะ อืม ถ้าเป็นลัมมี่นะพี่ไปเล่นกับมันเลย คือแจกไพ่มาปุ๊บสิลงแค่2-3 รอบเนี่ยดูละมีมือของใครมีอะไรบ้างเนี่ยเตรียมแล้วกูโง่แน่นอน รอจะเอา2 เท่าอย่างเดียว2 เด้งเดียว3 แมตช์อ่ะเงิน4,000อ่ะควักออกมาอีกรอบนึงเหลืออยู่500อ่ะหันหน้ามานี่พวกมึงจะเอาเงินพี่จริงๆไม่ได้ ตั้งหน้าตั้งตาเล่นเลยนะตอนแรกนั่งธรรมดาพอพี่ลงทิ้งมานี่กินมาอีกไอ้ตีก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีโอ้รู้หมดเลยโอ้โหมันเก่งนะเนี่ยพวกมึงเนี่ยยุบนั่นนะกระทรวงการพนันมึงอ่ะกระทรวงการพนันกูยังเล่นมาตั้งแต่ปี 1ละ12-13 ปีแหละเล่นการพนันจนส่งตัวเองเรียนจบจริงไม่เชื่อเหรอไอ้น้อยเนี่ยมันจบเพราะการพนันน่ะไม่ให้ทุกวันเล่นไพ่เอาเงินเพื่อนในวงแล้วก็ไปจ่ายค่าลงทะเบียนคือทุกคนจะได้แบบในวงแล้วก็ไปจ่ายค่าทะเบียนลงทะเบียนเรียนสอบเรียนแล้วก็หาเงินในวงกันเนี่ยมันจะมาจบเพราะการพนัน100%ไม่เชื่อเนี่ยมันมาดูเลยถามไอ้บอยกันไอ้บอยรู้ห้องเกิดต้องทำไอ้โน้ตอ่ะห้องเก่าพวกไอ้โน้ตพวกไอ้บอยแหละห้องเขาเก่ามันเลยพวกนี้เล่นไพ่เก่งแต่แปลกนะพวกนี้จบมาเพื่อมันเป็นตำรวจหมดเลยเก็บกดไอ้วัดไอ้วัดไอ้หนึ่งไอ้ตำรวจมาเลยที่ได้พนันกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวบวกกันเป็นตำรวจมาเลย5-6 คนไอ้วัดอีกกองปราบไอ้หนึ่งนี่อยู่กับผู้บัญชาการภาค 5ไอ้นี่อยู่สน.แล้วเนี่ย3-4 คนหน้าตาอย่างที่โน้ตเดี๋ยวคิดว่าจบไป5 ใบอ่ะยา5 ใบแล้วเว้ยเห็นหน้าตาแบบอย่างนั้นน่ะ เขาหน้าตาดี หน้าตาดีจบอะไรวะจบอะไรบ้างวะ บอกพลาดแล้วไม่ จ มา บนิติศาสตร์จบบริหารจบบัญชีด้วยนะให้บริหารราชการเงินหรือบัญชีแหละจบปริญญาโทบริหารจบเนติบัณฑิตเอาทนายได้ใบยัดทนายด้วยอยากจะเรียนได้นั่นต่ออีกบอกแล้วก็สอบราชการติดนะสอบติดตลอดดีอะไรก็สอบติดกรมบังคับคดีก็ติดเนี่ยสอบติดกรมพุทธศาสนาเลยนะ ไม่ได้ไปเขาไม่ดีจะดีเป็นพุทธศาสนาเขามีแต่คนหยุดไอ้นี่ไปทำงานวันที่เราไปวันอะไรนะวิสาขะตาลสารใช่ไหมคือวันที่เป็นแบบ เขาเป็นฝา นั่นแหละวันที่แบบเป็นเกี่ยวกับไอ้เป็นพวกไอ้พุทธศาสนาไม่ได้ไป เพราะว่าเราก็คือเที่ยววันหยุด ใช่ ทางศาสนา หามาก โอเคครับ เดี๋ยวรอบดึกจะเผาต่อครับ อันนี้แค่ออเดิร์ฟ เยอะฮะไม่ต้องกลัวกับพี่ข้อมูลของมึงอ่ะบานเลยตัวมีอีกเยอะ มันก็จะลื่นๆหน่อยไปล้มไปแล้ว ไปมันลึกกว่าพี่น่ากลัวพลาดไปเลยหาแล้วมีที่จับเลย หลบความลื่นครับผม นี่ด้านซ้ายนี่ด้านซ้ายนั่นดูไอ้ที่มันเป็นหินแดงอ่ะหินอ่ะไปอยู่วันอยู่นี่
ไหนครับอันนู้นใช่ไหมครับ ขึ้นไปเที่ยวละ500 อันนั้นใช่ไหมหิน3 วันแหลมๆนั้นใช่ไหมครับ แหลมๆตรงนู้นครับตรงหรือว่าไม่ใช่นะตรงนี้ แล้วไอ้ภูทอกอะ เป็นคนรถคือตรงนี้ ภูทอกอยู่นั้นใช่ไหมครับนะครับ ภูทอกอยู่นี่ นั่นนะพี่นั่นน่ะ อ๋อแหลมๆนั่นเหรอ นั่นแหละพี่เอกครับ อ๋อแล้วไอ้ตรงเว้าๆนี่อะไรครับเนี่ย อันนี้ มีชื่อไหม ใช่ครับจากนี้มาแล้วก็มาหาวัดหลวงปู่ผางครับ แต่ว่าเขาเอาขึ้นไปทำลายแล้ว อืม ครับเมื่อก่อนมีวัดนั้น หลวงปู่ผางบอกครับผางบ่หลวง ครับ ปู่ผาง หลวง บ่ ปู่ผาง แล้วนี่หินเลยนะครับ ลืมแล้วหน้าผาอะไรนั่นเนี่ย ผาสีแจงเขาเรียกว่าผาสีแจงถ้ำ 4 มุม สีแจ ครับสีแจงคือถ้าเรามาทางบ้านเราเหลียวขึ้นมามันจะเป็นสีแจแดงแล้วมีตัวขอมด้วยนะสีแจ อืม ไม่รู้ว่าเขาสักสมัยไหนผมไม่รู้ เขียนไว้ที่ผนังนี่แหละครับ ครับเขียนที่ผนัง นี่ก็เดินไปแป๊บเดียวเนี่ย โอ้ไม่ได้แป๊บเดียวหรอกครับ แต่ว่าเราดูใกล้ อ๋อนี่ภูทอกอันนี้ภูทอก ครับภูทอกครับภูทอกน้อยครับภูทอกใหญ่ภูทอกใหญ่ภูทอกน้อยครับตอนนั้น อ๋อที่คู่กันใช่ไหมครับภูทอกใหญ่กับภูทอกน้อย แล้วมานี่หิน3 วัน มาที่หินสามวาดครับ หิน3 วันนี่ตรงมุมเลยใช่ไหม ไอ้ที่ตรงนี้มันภูจ้องครับ อันนี้ภูจ้อง ครับภูจ้อง แล้วถ้ามาอันริมนู้นเนี่ยหิน3 วัน หินนู้นครับหินสามวาดเนี่ยที่เราเหลียวขึ้นไปเห็นคุณรุดอยู่เลย ที่มีเนินหน่อยใช่ไหมหิน3 วัน นั่นแหละนั่นแหละ อ๋อแล้วถ้าปลายตรงนู้นล่ะครับ มีชื่อไหม นก็มีเป็นจุดที่เขาให้ชมไปเรื่อยๆมี หิน3 วันนี่รถขึ้นถึงใช่ไหมหรือต้องเดินขึ้นไปอีกครับ รถขึ้นถึงเลยครับ โอเค รถขึ้นถึงเลยภูวินขึ้นถึงเลย ฟูวินไร ครับภูวินคนที่อยู่แถวนั้นแหละครับ อ๋อเขาเหมากี่บาทครับ 500 500โอเค ปีกายนี่ได้ปีกายนี่ครับ ได้ครับลานอเมริกาที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้ามป่าไปเหรอ ข้ามตัวลวกนู่นลูกกลางคุณครับ ลูกกลางข้ามไปใช่ไหมลงไปใช่ไหม ครับลูกกลางข้ามลงไปแม่นร้านอเมริกา ก็คือข้ามไปก็ด้านป่าทางนี้ใช่ไหมครับ ตรงกลางพี่ อัน ป่านี้ไม่เกี่ยวคือมาทางนี้ อันนี้เขาเรียกว่าผู้หลงลูกหนึ่งที่เราเห็น ภูหลวงลูกหนึ่งแล้วก็ ผู้หลง ลานอเมริกามาทางนี้ใช่ไหมครับ ร้านอเมริกามันจะตรงกับที่ว่านี้เห็นเป็นภูโคโยนน้อยเดียวเนี่ยนะ กลางครับ อ๋อที่ก่อนถึงภูมีหน้าผามีหินก้อนใช่ไหมตรงนั้นใช่ไหมครับ มีหินก้อนหนึ่งนั่นน่ะหน้าผาน่ะใช่ไหมเกี่ยวไหม ไม่ก้อนหลังไงพี่ลูก ก้อนหน้านี่ข้ามไปใช่ไหม โอ้ก้อนห ก้อนให น้า ญ่ นี่มันอยู่ใกล้ๆบนที่กับเขานั่งทับนี้ครับก้อนนี้ครับเพราะว่าเราไปจะเดียวเห็นวันนี้แหละ อันนี้ที่เราผ่านมาเหรอลุงหามนั่งนี่เกี่ยวไหม ยังไปไม่ถึง ครับเพราะว่าเขายิงทางตรงไปเลยครับเพราะว่าเราแวะมาสมนี่ฮะ ซุ้มนี้เรียกว่า มองนี้เรียกว่า ชม ชม สมผาอันนี้แหละนี่ ผาอะไรนะฮะ มาดูพายครับ ฮะ มาดูผาทำพายครับ ผาถ้ำพาย ก็มีผีพาย พายคืออะไรครับพายนี่ พายคือเราจะ 3.14พี่ เรืออะไร พายก็ว่าเราวินเราอะไรจะพายจะจับเรานะ ไม่เกี่ยวกับพายเรือใช่ไหมครับ ครับไม่เกี่ยวกับ โอเค เป็นพายที่จะจับถ้าเรา เหมือนว่าเป็น ตาลายเข้าแล้วก็ เป็นผีอย่างนี้ใช่ไหม ประมาณ อันนี้มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครั โอเคครับผมขอบคุณครับผม ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อันนี้ ภูวัวเหนือถ้ำพายเนี่ยเพลงงานเกษียณนะครับ ดังมาถึงบนนี้นะครับผม เกษียณ2 คนครับ ครับไปต่อครับลูกหาบไล่แล้วครับ บอกเดี๋ยวมืดบ่าย35นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเดินไปลานอเมริกา อเมริกาแมริโกลิเก ที่3 กิโลใช่ไหมครับ ประมาณนี้แหละครับ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับชื่อมันมีไหม อันนี้ที่พักที่จะขึ้นดูถ้ำพายครับ ที่พักดูถ้ำพายเฉยๆโอเค พักลานหิน ตั้งมาเนินอะไรเนินดูหน้านกไปกินดินทาดูหน้านกไป ให้เกียรติพี่โน้ตครับโอเคครับเดี๋ยวดูครับเดินไปถึงลานอเมริกากี่โมง3 กิโลเมตรครับตามคำบอกเล่า ก้มลงก้ม โฟวิน เอออ๋อนอนนั่นแหละของก็ดีจริงๆ ก้มย่อลงนิดนึง เดินมานี่เหยียบเท้าหนึ่งมันไม่ลื่น เขาเดินไม่ลื่นเดินลื่นตึ๊ดไป
ของเขาโฟวินได้ของเขาอย่างดีล้อเขาดีเขาเดินปึ๊ดเลย น้ำหนักดีทวงดี อืม จงล่างก็ดี โดนทวงดี เออ จัดไป ตัดไปปลูก นี่ต้องอย่างงี้ดิดูดิวิธีการเลยนี่พื้น จำได้ไหมพี่กวางตอนเขาหลวงอะ อันนี้กล้วยไม้ดินนะครับผมดอกดินจะมีเฉพาะเดือนตุลาครับหมดหน้านี้แล้วก็มีกระปิดกระปอย โอเค ไปต่ออเมริกา นี่ครับลานอเมริกาครับผมถึงแล้วครับ ลานอเมริกาฮะนี่ที่เราผ่านมาลานที่เราผ่านที่ลานครับที่กว้างๆใหญ่ๆนะ เอาที่กว้างลานอเมริกากี้และอันนี้ลานอะไรครับเนี่ย นี่ไม่มีลานมันจะเป็นลานห้วยลานแอฟริกา โอ้ยกี้ผ่านลานพิกามแล้วครับกว้างๆลืมถ่ายให้ดูไม่รู้ คิดว่าไม่ถึง ตอนเช้าลุกขึ้นมาตอนเช้า นี่ครับ4:45ครับจากตรงนู้นตรงหยุดพักขึ้นดูอะไรแล้วลุงถ้ำพายบ่าย3บ่าย4ชั่วโมง45ดีครับเดินมาลานอเมริกาแต่ลานอเมริกาเลยมาแล้วนะนี่ไม่ใช่อันนี้จุดพัก อุ้ยน้ำเนี่ยสะอาดดีเด้อ มีน้ำด้วยครับเดี๋ยวพาไปดูน้ำคือเล่นน้ำตรงนี้ใช่ไหมครับอาบน้ำอ่ะ ครับ เนี่ยเล่นน้ำตรงนี้ครับผมไหนหัวใจอ่างหัวใจอ่ะลุงอ่างหัวใจอยู่ไหนโอ้น้ำใสไหลเย็น น้ำกินนี่ลูกปลา ไหนก็มีปลาดุก นี่ปลาพวกนี้ ข้างบนนู่นพี่ลูกในอ่างรูปหัวใจอยู่ตรงไหนครับอ่างนี่ไอ้ดินน่ะดินที่เป็นรูปหัวใจอ่ะเอ้างานเข้า เขาถ่ายทำกันอยู่ที่ไหน เขาถ่ายเขาบอกว่าอยู่ภูวัวแต่ผมไม่รู้ว่าตรงไหนไม่รู้ว่าแคมป์แรกแคมป์2เราก็ตั้งชื่อมันเลยพี่เอก ว่านี่แหละเขาเรียกว่าเดินด้านเนินนู่นนะครับลานอเมริกาเลยมาแล้วนะครับตรงนู้นตรงนี้จุดกลางเต็นท์ที่พักนี่ครับจุดกลางเต็นท์เราเป็นอย่างนี้พี่โดนบอกไม่เหนื่อยเลยนะครับเบบีกลางเต็นท์เราบอยพกไออะไรนั่นไหลปลาไหลเผือกก็มาดูปลาไหลเผือกกันนี่อ๋อเป็นอย่างนี้ครับ ลึกมากเลยพี่เอก อ๋อคิดว่าไอปลาไหลแบบที่ใต้เป็นเถาวัลย์ไม่ใช่คนละแบบแจมแล้วอุปกรณ์เราดองหมดแล้วเราไปดองที่ไหนเนี่ยสินะ โดงเพิ่มพี่ มันไม่รู้รสหรือเปล่านี่ เลยพี่น้อง ข้าวนะครับ ดูเมนูว่ามีอะไรบ้างครับวันนี้ อร่อยมาก very ไข่เจียว ผัดเห็ดน้ำมันหอย ทำแบบ ต้ ว่าม มัน ยำไก่คั่วหมูคั่วเกลือ ในบอกมา
very พริก good น้ำปลาและข้าวนะครับผม มิ้นจ๋า แมงเยอะไปหน่อย ว่ามันอยู่ข้างล่าง บางขวางก่อนครับ เชฟจ๋าสา อันนี้ เล่นยำบางขวาง เชฟสากับเชฟมอยนะครับ ผมวันนี้เมนูเราคะน้าปลากระป๋องผัดด้วยผัดคะน้าปลากระป๋องมาเห็นวันนี้เดี๋ยวเดินไปน้ำตกชาแนล พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะเจอช้างด้วยครับ1 ตัว เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เจอไหมไปแล้วครับ 10 โมง 1 นาทีเดินทาง ลุย ครับผม อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวอย่าทิ้งขยะนะครับนี่ เอามาแล้วก็กลับไปด้วยแคมป์คืนเรามองเห็นภูทอกด้วยครับนู่นครับลานอเมริกาตรงนู้นไปต่อน้ำตกชาแนลชาแนนครับที่เจ้าที่เรียกชาแนลเลยเรียกตามโอเคครับเดี๋ยวเจอกันวันนี้โชคดีครับท้องฟ้าแจ่มใสตอนนี้ 11 โมง 35 แล้วครับ มาถึงเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยคลองชะแนนชาแนลพักก่อน ก็จะไปไหนกันต่อ ไปทางนี้ ได้อีกนานไหมครับไปถึงชาแนล อีก 3 กิโลแมว 3 กิโล 3 กิโลแมวเท่า7 กิโลเมตร คุณไหมอ่ะ เดินที่ออกจากคลองเองชาแนลมาแล้วที่บอกมีพี่ใหญ่อยู่นะครับตรงนี้1 ตัวเดินหยุดครับระวังกันก่อนถึงน้ำตกชะแนนนะครับผมขาดแล้วจะถึงน้ำตกแล้วครับอีกกิโลนึงข้ามน้ำเที่ยง 45 ครับถึงที่พักกินข้าว ครับผม เป็นไงครับพี่ตองวันนี้ ก็โอเคครับผมเมื่อกี้เราเจอฝูงพี่ใหญ่ด้วยนะ อืม เสียงนะ ได้ยินแต่เสียงใช่ไหมครับผม เอาแบบที่สปีดต้นเร็วๆด้วยนะช่วงที่สปีดเร็วๆด้วยนะช่วงนั้นแหละ อ๋อไม่เห็นนะครับผมไม่เห็นเลยไม่รู้ นี่ดิ นี่ครับกินน้ำกาแฟนะครับวันนี้ หม้อมันเลอะใช่น้ำกาแฟหน่อย 2 หัวเลยครับสปีดโบ๊ทเอาครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่ใบเตยกันนะครับผม ประสบภัย ว่าทำไมไม้มันไม่หลบนะครับผมเป็นยังไงนะครับ เป็นนี้ครับเหมันโดนคนต่อย ไม้ไม่หลบนะครับ อันนี้คือไม้ไม่หลบ คือผิดที่ไม้ไม่ได้ผิดที่หนูคือถ้าไม้หลบนี่ก็จะไม่โดน ครับไม้ผิดครับไม้ไม่หลบไม้ไม่หลบ ถูกต้อง โดนประมาณตอนกี่โมงครับผม 4 ทุ่ม 4 ทุ่มเลยครับไม้ไม่หลบตอน4 ทุ่มนะครับ จริงไม่ได้เมานะไม่ได้เมาแค่มืด ไม่ได้เมาแล้วครับไม่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์แล้วครับผมนี่นะครับ
ต้มมาม่าข้าวเที่ยงครับผมวันนี้เชฟสาเชฟบอยนะครับ ไม่ต้องให้ระดับสองคน15 ห่ออีก2 กิโลครับถึงน้ำตกชะแนนรองเท้าไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวตัวโยนมานี่มาถ้าล่วงก็ตามถ้วยไปเลยถ้าล่วงก็ไปหาถ้วยไปเลยวางไว้เถอะมันลื่นลงไม้เกือบ ไปก้าวทีละก้าวเหมือนเราวิ่งอ่ะก้าวคนละก้าวอ่ะอันนี้พึ่งพยาน เอ้ยก็โดดลงมาเลยหนึ่งลงมานะฮะ รองเท้าหลุดอ่ะ ได้ป่ะ ท่านมิ้นนี่ไหลเร็วมากเลยนะ ดูเลย ไปกูเนี่ย เอาแล้วจะไปไงอ่ะ ติ้วไปสองที จำได้ไหนรีบมาได้ระวังรองเท้ามาเปล่ารองเท้าบอกก่อนไหมรากฐานที่มั่นคงประมาณชั่วโมงครับผมถึงน้ำตกชะแนนนี่ลองรอยน้ำนะครับถ้าน้ำป่ามาสูงเท่านี้เลยนี่ มิดหัวนะครับ มีจุดยากนิดหน่อยนะครับผม จะยากนิดนึงครับผมตัวนี้เลสคิวครับผมตอนนี้กำลังช่วยเหลือยังไงวะนี่หันหลังนี่บอยอยู่ตรงนี้ ถ้ำนี้มีชื่อไหมครับพี่ลุง ถ้ำบึงจระเข้ อ๋ออันนู้น นี่แหละถูก อันนู้นน้ำตกวังจระเข้ นั่นแหละบอย อย่างเสียวอ่ะ สิน หักแล้ว ทยอยเอาเป้ผู้หญิงลงมาก่อน มาครับ จากนี้มันจะมันนี่ เมื่อกี้อยู่ข้างบนมันลงไม่ได้ จัดไป มุมนี้นะบอล หันหลังกลับชึบ ขาซ้ายเหยียบปุ๊บขาขวาย่อน
เอาขาลงมาก่อน ย่อตัวลง ยาวหัวลงมาแล้ว ปึ๊บโอ้ยอย่าขยม อย่าขยมอย่าขยมลูกพี่ เหยียบอย่างนั้นแหละห้ามทดสอบ ย่อไว้ พี่ตองรับเป้หน่อย โอ้ไปไหนนะนี่ ขวาขาขวา โอ้ยอย่าจับตัวนั้นมันจะหลุด พี่ขวดแก๊สขวดน้ำลงไปไหน มันจะห่างกันเดี๋ยวผมลงต่อ เอาละผมไปน้ำตกก่อนนี่น้ำตกวังจระเข้นะครับผม แต่ไม่มีจระเข้แล้วมั้งมีจระเข้ไหมลุงมีเหรอไม่มีน้ำตกวังจระเข้น้ำตกวังจระเข้ครับผมสวยนี่ถึงแล้วครับน้ำตกชะแนนสวยร้อน ร้อนแคมป์เรานอนตรงนั้นนะครับข้างล่างนี่อันนี้ตกคะแนนครับสวยครับแต่แมงวีเยอะมากเลยนี่แมงแบบนี้ครับเยอะจริงๆบินตอมหน้าเต็มบ่าย2:50ครับเกือบถึงแคมป์แล้ว1 2เยี่ยม สายโดดครับสายโดดนี่ครับมุมนี้ครับสวยมาดูเมนูมื้อเย็นกันนะครับผมวันนี้มีอะไรบ้างพี่ต๋องครับ วันนี้ต้องบอกว่านี่ขาหมูเยอรมันนะฮะ ขาหมูเยอรมันครับผม ขาหมูเยอรมันครับ อันนี้อะไรครับ ฝรั่งเศสครับผม คากิครับผม อ๋อไม่ใช่นะฮะส่วนนี้อะไรพี่ครับ อันนี้เล้งครับผมเล้ง ลิงนะฮะ ตะละเล้งครับผม ตะละเล้ง อันนู้นอะไรนะพี่ต๋องอะไรนะครับผ อั ม นนี้ต้มปลาครับผม อ๋ออั อันนี้ต้มปรากฏครับต้มปรากฏว่าผมไม่ได้ตกปลานะฮะต้มปลากด ปลาที่ซื้อจากตลาดมาแล้วครับไม่ได้เอาจากในอุทยานนะครับผม ซื้อมาครับซื้อมาลืมครับลืมซื้อ อันนี้นะครับ ปลาครับที่นี่มีใครมาปล่อยครับผม อันนี้อะไรครับผมอันนี้ อันนี้อะไรวะ ผัดแตงกวาครับ แตงกวาผัดหมูนะฮะหมูผัดแตงกวานะฮะ อ๋อ แตงกวาผัดหมูฮะ คือตอนแรกจะเป็นกุ้ยช่ายขาวใช่ไหมครับผมพี่ต๋อง ใช่ครับหาไม่ได้ครับ แถวนี้เขาไม่ปลูกกันเนาะ ใช่ครับมีแต่ว่าเขามีบางวันครับผม โอเค ไม่สามารถที่จะหาไม่สามารถจริงฮะหาไม่ได้ผมแม่4ตลาดนะครับ โอเคครับผม ไม่ได้จริงฮะก็เลยต้องทำความแทน เอาละครับต่อไปเป็นการกินแล้วครับผมบ๊ายบาย จัดไปครับลุยครับลุย 7:01ครับผมกลับแล้วครับแคมป์น้ำตกชะแนนเจ้าที่บอกประมาณ 700-800 เมตรครับผมจากนี้ไปที่ทำการน้ำตกไปนั่นเสร็จก็ไปภูทอกต่อโอ้เด็ก เราเปียกได้ไม่เปียกก็ได้กวางเดี๋ยวทำให้ดูกวางมา อันนี้เป็นอีกทางหนึง พี่ต๋องเก่งมากเลยอะ ธรรมดาเลย โอ้ย นี่นะฮะเทคนิคขั้นสูงนี่ขาขวาจมเลยนะฮะ ตรงนี้นะ ขึ้นได้ไหม
แต่ว่าจะกระโดดไกลขนาดนั้นอะไม่ถึงไง ตรงนี้มันดินมันลื่นนะเนี่ย เอ้ยแต่เดินขึ้นยังไงอะว่าแต่ มันลื่นมากนะเนี่ย ยังมีเชือกเหรอ มีเชือกไม่ไหวก็นั่งไอ้เหี้ย ฝั่งนี้มาทางลัดนะครับส่วนนี้มาทางตรงนะฮะเอาได้ไหมไม่เมื่อกี้มันเอาข้างไปติดนี่ยับมาแล้วนะฮะ ไปก่อนเลย นี่เส้นตรงนะฮะนี่เส้นตรงส่วนนี้ ไม่มี ทางลัดนะฮะ มีทางสาแล้วแหละ ไปเสร็จ ถ้าเดินไม่ตกมันจะไม่หาเนี่ย ตกมันต้องไม่นานเลยจะไม่หายดีเลยว่าไงโดดกระโดดอ่ะ นั่นแหละกูไม่สามารถจะกระโดดไปไกลขนาดนั้นอะ ไม่ถ้าเกิดไม่ถึงตรงนั้นก็คือจมหมดเลยนะพิซซ่าต้องทำขนาดนี้เลยใช่ไหมพิซซ่า ไม่เท่าไหร่อ่ะ นี่นะฮะ โอ้ย ชิวมากนะฮะ มีสมาธิดีสมาธิดี เอาไม้มาให้เหรอ นิ่งมันนิ่ง เอามาวางนี่ไม่จมดูนี่ดูไกลๆอ่ะอย่าไปมองมองไกล ของไม่ชิว ๆเป้ติดหรอถ้าตกไปเป็นไงวะอย่ายนนะฮะ แค่เปียกตกมาไม่มีปัญหาหรอก เนี่ยขาสั่น มีโตไม้นี่อยู่ สวยดีสวย ตรงนี้เหรอตรงนี้ เนี่ยแหละอาการหนักตรงเนี้ย เสียวดิกูเสียว เฮ้ยอะไรอะ ปลาช่อน ไปตรงนี้ดีไหมตรงเนี้ยเนาะ คำถอวางกระโดดคำถอเหรอ yes มาเดี๋ยวจะกระโดดหกกระโดดสูงให้ดู มึงว่านะ จ๋อม มึงเอาเป้มาก่อนเดี๋ยว ฮะหายหลังเหรอ แต่ว่าส่งยังไง ไม่เป็นไร มาเลยมา เอานะ รองเท้านี่ไม่ ถ่ายเบาเลย ซ้อมก่อนซ้อมเกี่ยวว่าร องเท้ามันไม่ดีเวเลย หนึ่ง วางการพร้อมยัง เดี๋ยวหนึ่ง เหยียบโดดเหยียบไม้อะ เออ ไม้มันจะกระเด้งขึ้นไหมอะ ไม่เกิน โดดเหยียบไม้เอาไม้วางเอาไม้ที่เสียบเอาวางฟาดอีก น้องไม้อันหนึ่งเหรอ รองเท้ามันไม่ดีว่ะ ได้เอาไม้ไม่เหี่ยว ไม้พาด มาได้ไม่เป็นไร โดดเหยียบไม้ เติมสายเติม หนึ่งสองสาม เอาคันนั้นลงทำไมไม่เอาคันซ้ายไป จะไม่ดีกว่าพี่ว่า โอ้ยเบียร์ได้เจิมแล้วครับผม มีไปทางไหนทางนี้ก็ได้โดดข้างล่างเหยียบไม้ เบียร์เปลี่ยนด้วยมิ้นเดี๋ยวว่าเอากระเป๋าเอากระเป๋า ใกล้หมดแล้ว ถอดเป๋าอ่ะ จานเดียวกูได้ไหม ลงไป2 คนเลยดึง มิ้นมาแล้วได้อยู่ วางนะฮะคุณละคุณ ทางไหนนะทีนี้ จับไม้ครับต่อไปเป็นคู่นิ้งกับเมย์นิ้งกับเมย์เฮ้ยนิ้งกับเมย์ เอาเน่งมันไม่มา ไม้กับเชือกมาเรื่อยๆเหลือเอง เดี๋ยวอ่ะ แรงจับเชือกได้เน่งมาเร็วถ้าเน่งเหยียบไม้ เน่งช่างใจนะฮะ พี่เอกทางไหน นั่นเลยเหยียบไม้แหละ เหยียบไม้อ่ะไม่ต้องอะไร เน่งขายาว ใช่ชิวๆว่าเลยขึ้นได้เปล่า ทำเพราะเราดูเฟกไปเลย ทางดินทางหมดแล้วนะฮะ เอกมาแล้วเอก อันนี้มัน เริ่มมาเลยก่อน ตัวลื่นเนี่ย โอ้โหมาชิว ตัวลำเบียง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไป ๆตื่นเต้นทำไม ตื่นเต้นตอนสิ สลิงบ้านโขดท่าน่ากลัวกว่านี้ครับพี่เนาะ ทางด้วยอ่ะ ที่เหยียบ ที่นี่ไงหมู่บ้านปลาทาที่ไปอุ้มผานอะที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงอะ อยู่ที่ดาวใต้ก็น่ากลัว โอ้อันนั้นน่ากลัวสิจ๊ะ อันนั้นถ้าหล่นมีลุ้น ก็คือตาย โอ้หล่นคือตายเลย มีรอยน้ำปลานะครับ ขยะใบไม้ ถึงกอไผ่แล้วครับนี่ถ้ามีน้ำเดินไม่ได้นะทางนี้
11:26 นาทีครับถึงหน่วยแล้วตรงนี้เป็นร่องแปลกดีนะครับผมมีหินเรียงด้วยแต่ลึกครับตรงนี้เลยไปเลยอันตรายห้ามเข้าครับออกได้เหมือนบ้านสืบเลยนะครับลักษณะเดียวกันเลยเหมือนกันเลยเป๊ะเลยบนบอกว่าบนไม่แพ้นะ ไม่ได้ไม่ได้ที่มาลึกแล้วกันนะไปภูทอกต่อฮะใครนะพี่เอกมาแล้วอ๋อจะได้ซึมซับ อย่าให้พี่สองอ่าน เดิ นะ นขึ้นไป อาจารย์จวนอยู่ก็ไม่รู้นะเอาบ้างเอาไปก่อนไม่ใช่ก็ยังไม่เอาเอาไปก่อนชั้น 2ขวาตายซ้ายสลบคุกกี้เสียงตายโยนเหรียญนี่ถามน้องกันทางไหนดีกว่ากันครับ2 ทางเนี่ยหลอกเปล่าอันไหนภูวัวไม่รู้อันใช่อันนั้นไม่รู้นะครับเดินมาจากไม่ใช่มาจากภูวัวนู้นอันนี้คงจะเป็นหิน3 วานเอาเลยปรับเลยให้ไหมตรงแรงนั่นภูวัวครับวิวภูวัวแต่ฟ้ามันไม่ใสมองไม่ค่อยเห็น
ชั้น 6 ไปถ้ำพญานาคมีเข้าอุโมงค์เล็กๆด้วยนี่ครับใครจะมาภูทอกนะครับผมถ้าจะเดินได้ครบเลยต้อง1 วันนะฮะ1 วันเต็มๆหมดข้าวเที่ยงด้วยมากินอย่างดี2-3 ชั่วโมงเดินไม่ทั่ว